วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูรักสุขภาพนะคะอยู่ที่ประมาณ120กิโลแคลอรี่มาฝากกันนะคะก็คืออกไก่นะคะหมักนมสดนุ่มๆนะคะนาบกับกระทะและใส่พริกไทยดำค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องรักสุขภาพก่อนค่ะค่ะทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะเราก็จะใช้อกไก่ในลักษณะอย่างนี้นะโดยที่เราต้องเอาด้านนอกที่มันเป็นมันออกให้หมดเลยนะคะไม่ให้เหลืออันนี้ยังมีเหลืออีกนิดๆนะทีนี้นะคะเราจะใช้ช้อนจิ้มนะเพื่อที่จะเครื่องที่เราจะหมักเนี่ยมันจะได้เข้าไปเยอะๆเลยนะคะนี่ใช้ช้อนจิ้มอย่างนี้นะคะใช้จิ้มให้หมดเลยทั้งหน้าและหลังนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อนะนี่จะเริ่มจิ้มนะนี่นะคะจิ้มจนหมดเลยสูตรนี้นะคะจะฉ่ำนมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนื้อไม่แห้งนะคะหลายคนเจอปัญหานะเนื้อแห้งนะคะแต่สูตรนี้บอกเลยเนื้อไม่แห้งทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราใส่ภาชนะลงภาชนะอย่างนี้เนาะไก่ใส่นมนะคะ2 ถ้วยตวงและนะคะเกลือสีชมพูนะคะ1 หยิบมือและนะคะพริกไทยดำค่ะตามชอบเลยนะอันนี้น้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะ1 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวโลโซเดียม1 ช้อนโต๊ะนะคะหมักทุกอย่างให้เข้ากันนะคะอาจจะใช้มือนิดนึงนะอันนี้ล้างสะอาดแล้วนะบางคนก็ใช้ถุงมือก็ได้นะอันนี้กินกันเองก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะหลังจากนั้นนะคะเอาเข้าตู้เย็นนะคะแพ็คไว้นะคะประมาณ1 ชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปนาบกับกระทะกันนะคะในกระทะนะคะแล้วก็เอาฝาปิดไว้ค่ะเราฝาปิดไว้นะคะแล้วก็ใช้ไฟค่อนข้างต่ำนะคะนาบไว้อย่างนี้นะคะค่ะทีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าอกไก่เป็นอย่างนี้แล้วเนาะเราก็พลิกนะคะอีกด้านหนึ่งเลยค่ะนะคะพริกนะคะและระหว่างนี้นะคะเราก็เอาแครอทนะคะรวมถึงฟักทองนะคะใส่ลงไปค่ะในกระทะนะคะเพื่อให้มันทานคู่กันนะคะก็หมั่นดูแครอทหน่อยหนึ่งว่าพวกนี้มันจะนั่นหรือยังนะมันก็จะได้ฉ่ำๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอกไก่นะคะพริกไทยดำนมสดนะคะแบบสูตรนะคะนุ่มแล้วก็ฉ่ำนะคะนมนะคะแล้วก็กลิ่นหอมนมจะซึมเข้าไปเยอะมากๆเลยนะคะเคล็ดลับมีนิดเดียวค่ะควรหมักไว้เกิน30 นาทีนะคะหรือให้ดีนะคะถ้าอยากจะอร่อยเน้นเลยนะก็ควรหมักไว้เป็นเวลา1 คืนเช้ามาเราค่อยนาบนะคะจะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ